สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับพบกับน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับจะนำตัวไม้แขวนเสื้อเนี่ยมาใช้งานกันนะครับมาดัดทำเป็นลักษณะของใช้ภายในบ้านกันครับโอเคครับติดตามชมครับจากไม้แขวนเสื้อครับไม้แขวนเสื้อลวดเคลือบครับ